อันนี้เฮ็ดให้มันขาวๆนะคะไม่จำเป็นต้องใส่แน่นแล้วเขาก็หมุนนี่ให้จับให้มันแน่นนะคะใส่สายให้มันจำหัวสีแดงเด้อใส่หัวสีแดงแล้วก็เอาแหวนใส่ตรงนี้อีกตัวนึงแล้วเขาก็ซุกตัวนี้เขาเอาแหวนไม่ให้มันจับนะคะกับนี่ใส่กับถ้ามันคับก็ยับออกเล็กน้อยเอาตัวนี้มาซุกด้านนี้อะไรตัวนี้แคบเฮ็ดให้เพิ่นเมืองลูกค้าเฮ็ดรีวิวให้ลูกค้าเมืองว่าวิธีใส่มันจะเป็นจังไดเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อรู้สึกว่าจะแน่นมากนี่ค่ะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เฮ็ดด้วยกันนะคะด้านนี้ก็เฮ็ดด้วยกันที่จริงเฮ็ดการเดียวก็ได้เนาะอาจจะสนใจแต่ว่ายังหายไปเห็นนิดเดียวด้านนี้เข้าไปมันจะเป็นยูจังสี่นะคะลักษณะมันจะเป็นจังสี่พยายามใส่ให้หมุนให้แน่นค่ะใส่สายให้จำแล้วก็หมุนน็อตให้แน่นหมุนเกลียวให้แน่นตัวนี้คือเดี๋ยวไม่จะเอาเตามานะเตาสั่นมึงยกเตาขึ้นมึงเราเจอว่าจะเอาขาเตาให้เลยเนี่ยขาเตาสั่งให้เลยจะอันได้ไปหรอขาเตาเนี้ยขาเตาเตี้ยอยู่ในบ้านนี่พยายามบอกนี่กลมแบบนี้แหละอยู่หลังบ้านน่ะล่ะแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ใส่ถุงไปได้แต่ว่าอันนี้ก็ใส่แล้วไปใส่แบบนี้ใส่ให้มันแน่นเลยนะคะซุปให้ซุปแล้วก็คันน็อตให้แน่นเพื่อพอให้แก๊สมันได้รั่วออกมามันอาจจะเกิดให้มันมีกลิ่นนี่อย่างข้าวหมูข้าวหมูแล้วอย่างนี้คะอันนี้เห็ดไห่มือคือข้าวๆนะคะอย่างแบบนี้วันนี้ตัวที่ประกอบตัวนี้อันนี้คือตัวนี้นะคะข้าวแกะทั้งแล้วเขาก็หมุนนี่เขาเลยหมุนเลยมันก็จะจังโอเคนะหมุนบอกเลยมันก็จะจังของมันเองก็คือปกติใส่แก๊สปกติเพียงแต่ว่าหัวตัวนี้เป็นหัวที่ว่าออกมาซื่อๆแทนปรับปิดตรงนี้ก็ได้โอเคเนาะช่วงปล่อยเกลี่ยเพื่อด้วย